อันนี้ขนาดบ่อเท่าไหร่เหรอคะคุณลุงกี่ไร่นะคะบ่อ3 ไร่1 วัน54 ตัวขนาดนี้คะเนี่ยมีเทคนิคอะไรไหมคะก็ดูดเลนถ่ายน้ำเติมน้ำทุกวันไม่ต้องใช้ยาปฏิชีวนะแล้วก็ไม่เติมจุลินทรีย์ในการเลี้ยงครับแต่เน้นการถ่ายน้ำตามสูตรมันก็จะถ่ายอยู่ประมาณ3 คิวต่ออาหาร1 กิโลแต่ว่าก็ดูหน้างานเป็นหลักถ้าถ่าย3 คิวต่อกิโลแล้วน้ำมันเริ่มโปร่งเกินไปก็วันต่อไปจะถ่ายน้อยลงครับแต่ถ้าว่าถ่าย3 คิวต่อกิโลแล้วน้ำมันเริ่มเข้มขึ้นเราก็จะถ่ายเพิ่มขึ้นครับเป็นการเลี้ยงน้ำไปในตัวคือระบบนี้น้ำมันโปร่งเกินไปก็ไม่ดีเข้มเกินไปก็ไม่ได้ต้องพอดีความโปร่งใสอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ที่คุณลุงโปร่งใสที่ผมวัดอยู่ก็อยู่ประมาณ20 เซนถึง30 เซนครับวัดกับเจ้าด่างนะครับถ้าโปร่งกว่านี้กุ้งไม่กินอาหารถ้าเข้มกว่านี้มันก็เสี่ยงกุ้งขาวครับน้ำสีสวยเลยค่ะครับไม่กินอาหารไป14 ตันแล้วเรา3 ไร่กินอาหารไป14 ตันรวมพาเชียน14 ตันแล้วแต่ว่าน้ำยังโปร่งเลยครับเนี่ยเราก็จะรักษาระดับแบบนี้เอาไว้ได้จนจับลึกเท่าไหร่นะคะ6 เมตรอ๋อนี่ลึกลงไปถึง6 เมตรเลยแต่ว่าปูผ้ายาง 100% เพราะว่าน้ำมันใสแล้วก็สาหร่ายไม่เป็นที่แดดไม่ขึ้นครับแต่ความลึก6 เมตรครับน้ำใสมากอะตอนนี้ก็คือเลี้ยงแบบพาเชียนไปกี่รอบแล้วคะก็คือดูความหนาแน่นของกุ้งแต่ว่าหลักๆผลการเลี้ยงตอนนี้ก็ผลผลิตอยู่ที่6 ตันต่อไร่เครื่อง NV สามารถทำผลผลิตได้ไม่แพ้ไฟฟ้าเลย